มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเสือเขาเป็นหนุ่มโสดอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งตามลำพังเป็นเวลาหลายปีแม้จะดูว่าการที่เขาอยู่คนเดียวนั้นน่าจะดูเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างแต่แท้จริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่เพราะว่าเสือมีความสามารถพิเศษบางอย่างในเช้าวันนี้เสือได้ตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสชายหนุ่มได้เดินเข้าไปในครัวเพื่อหุงหาอาหารในขณะที่เขากำลังก่อฟืนติดไฟอยู่นั้นมีนกเขา2 ตัวผัวเมียคู่หนึ่งได้บินมาเกาะที่ขอบหน้าต่างนกทั้ง2 ตัวนั้นส่งเสียงร้องทักทายอย่างไพเราะน่ารักเสือก็โบกมือให้นกทั้ง2 ตัวเพื่อทักทายด้วยความเคยชินแล้วเขาก็ได้ยินเสียงนกพูดว่าพี่เสือจ๋าขอข้าวกินหน่อยได้ไหมวันนี้ข้ายังหาอาหารไม่ได้เลยพี่เสือเอาข้าวให้พวกเราหน่อยนะจ๊ะฉันจะได้เอาไปให้ลูกๆบนรังได้กินกันเมื่อเสือได้ยินเช่นนั้นเขาก็ยิ้มกว้างแล้วเดินไปหยิบข้าวสารที่อยู่ในถังมาโปรยให้บนพื้นนกทั้ง2 ตัวบินลงมาจิกกินอย่างมีความสุขชายหนุ่มจึงได้ถามขึ้นว่าลูกของเธอเป็นอย่างไรบ้างแล้วตอนนี้ทำรังอยู่ที่ไหนกันล่ะนกตัวผู้ที่กำลังง่วนจิกกินเมล็ดข้าวอยู่นั้นเมื่อได้ยินเสือถามก็เงยหน้าแล้วก็ตอบว่าตอนนี้ลูกของพวกเรากำลังขนเริ่มขึ้นพวกฉันทำรังอยู่ที่ต้นมะม่วงหลังบ้านพี่เสือนี่แหละจ้ะชายหนุ่มมองดูนกทั้ง2 ตัวกินอาหารด้วยความเอ็นดูเขารู้สึกมีความรักและเมตตากับสัตว์ทุกตัวเพราะถือว่าทุกชีวิตก็คือเพื่อนร่วมโลกเช่นกันเมื่อนกทั้ง2กินอาหารเริ่มอิ่มแล้วพวกมันก็พองตัวกางปีกและหางทำท่าทางขอบคุณแล้วก็บินจากไปใช่แล้วความสามารถพิเศษของเสือก็คือเขาสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ทุกชนิดไม่ว่าจะสัตว์ประเภทไหนเสือก็สามารถพูดคุยทำความเข้าใจได้หมดหลังจากที่นกเขาบินจากไปแล้วก็มีฝูงนกกระจอกนกพิราบบินมาเกาะพวกมันต่างก็ร้องขออาหารเหมือนกันซึ่งชายหนุ่มก็ใจดีมีเมตตาหยิบข้าวสารมาโปรยให้นกเหล่านั้นได้กินเสือเคยอาศัยอยู่ที่ใจกลางหมู่บ้านแต่เขาค้นพบว่ามนุษย์นั้นมีจิตใจที่ตลบตะแลงหาทางแข่งแย่งผลประโยชน์แต่เมื่อได้พูดคุยกับสัตว์พวกเขาพบว่าสัตว์พวกนี้มีความจริงใจดังนั้นเสือจึงตัดสินใจย้ายบ้านออกมาอยู่ที่ชายป่าเขามีเพื่อนเป็นสัตว์มากหน้าหลายตาจึงไม่เกิดความเหงาเลยถึงแม้จะต้องอยู่คนเดียวแต่สัตว์ทั้งหลายก็แวะมาเวียนหาอยู่เสมอมีอยู่วันหนึ่งในขณะที่เสือกำลังปลูกผักพรวนดินที่สวนหลังบ้านเขาได้ยินเสียงของสัตว์บางอย่างกำลังร้องครวญครางชายหนุ่มจึงวางจอบลงแล้วเดินไปดูเสียงนั้นดังแว่วมาจากชายป่าเขาจึงเดินติดตามเสียงนั้นไปเมื่อไปถึงชายป่าก็พบว่ามีลูกช้างตัวหนึ่งด้วยความสามารถพิเศษที่เสือมีอยู่เขาจึงได้ยินเสียงช้างพูดว่าแม่จ๋าแม่อยู่ไหนหนูหิวจ้ะแม่ช่วยหนูด้วยเสือรู้ได้ทันทีว่าช้างน้อยตัวนี้ได้พลัดหลงจากฝูงช้างมามันคงคิดถึงแม่มากเพราะช้างในวัยนี้จะต้องอยู่ติดกับแม่ช้างตลอดเสือจึงได้ถามไปว่าเป็นอย่างไรล่ะไอ้หนูทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้แม่ของเธอไปไหนซะล่ะลูกช้างกระพือหูไปมามันเองก็ดูท่าทางแปลกใจเหมือนกันที่มนุษย์คนนี้พูดคุยกับมันรู้เรื่องเจ้าช้างน้อยจึงบอกว่าผมพลัดหลงกับแม่ฮะตอนที่ข้ามลำธารแล้วเดินตามฝูงไม่ทันเลยไม่รู้ว่าแม่กับครอบครัวของผมหายไปไหนเมื่อพูดจบเจ้าช้างน้อยก็ร้องไห้มีน้ำตาไหลออกมาเสือจึงเดินเข้าไปปลอบ
เขาได้ไปลูบที่หน้าผากของมันแล้วสังเกตเห็นว่าตรงหน้าผากของช้างตัวนี้มีปานสีขาวเป็นรูปดาว5 แฉกเขาจึงคิดว่าถ้าอย่างนั้นคงต้องดูแลช้างน้อยตัวนี้ไปก่อนแล้วตั้งชื่อให้ว่าดาวมันน่าจะเหมาะสมดีชายหนุ่มจึงได้พูดขึ้นว่าเอาอย่างนี้แล้วกันให้เธออยู่กับฉันที่นี่ไปก่อนรอจนกว่าแม่กับฝูงของเธอจะมารับจากวันนี้ไปฉันจะเรียกเธอว่าดาวนะเข้าใจไหมฉันชื่อว่าเสือจะเรียกว่าน้าเสือก็ได้นะเมื่อช้างน้อยได้ยินดังนั้นก็ดีใจมันคุกเข่าย่อตัวลงเอางวงมาโอบกอดชายหนุ่มเอาไว้ขอบคุณมากครับน้าเสือให้ผมได้อยู่อาศัยด้วยนับตั้งแต่นั้นมาช้างดาวก็ได้มาอาศัยอยู่กับเสือแรกๆดาวก็คอยเมียงมองไปตามชายป่าว่าเมื่อไหร่แม่และฝูงจะกลับมารับเสียทีแต่ผ่านไปหลายวันก็ไร้วี่แววครั้นจะให้ลูกช้างในวัยนี้บุกป่าฝ่าดงไปตามหาฝูงเองตามลำพังก็คงจะเป็นอันตรายเสือก็ได้แต่ปลอบใจดาวทุกวันว่าเดี๋ยวแม่ก็มารับในยามค่ำคืนที่อากาศหนาวเหน็บเสือจะก่อกองไฟแล้วเอาผ้าห่มพื้นใหญ่มาห่มนอนคู่กับดาวเขาเอาฟางปูที่พื้นให้หนานุ่มเจ้าลูกช้างน้อยตัวนี้ได้นอนกับมนุษย์ผู้ใจดีมันก็รู้สึกมีความสุขมากรับรู้ได้ถึงความรักอันอบอุ่นที่ชายหนุ่มนั้นมีให้กับมันในช่วงเช้าดาวก็ตื่นขึ้นมาใช้งวงจัดเก็บผ้าห่มให้เป็นระเบียบเสือได้สอนใช้การใช้ชีวิตให้ช้างดาวได้เรียนรู้มันเป็นช้างที่ฉลาดสามารถเรียนรู้ได้เร็วจากนั้นดาวก็เข้าไปที่ท้ายครัวใช้งวงของมันช่วยหยิบจับฟืนไปใส่ไว้ในเตาไฟและยังช่วยถือถังน้ำมาให้เสือเรียกได้ว่าช้างดาวกลายเป็นผู้ช่วยประจำบ้านไปโดยปริยายเสือนั้นเองก็รักและเอ็นดูช้างน้อยตัวนี้มากเขารู้สึกว่ามันมีความน่ารักเหมือนเด็กชายตัวน้อยเมื่อเสือได้กล้วยหรืออ้อยมาก็จะเอามาให้ดาวกินหรือหากวันไหนเสือไปซื้อทุเรียนมาจากตลาดแล้วก็มาแกะให้เจ้าช้างดาวได้กินมันก็จะดีใจเป็นพิเศษเพราะว่าทุเรียนนั้นถือว่าเป็นของโปรดของมันเลยทีเดียววันเวลาผ่านไปความรักและความผูกพันของทั้งสองได้ก่อกำเนิดความสัมพันธ์ระหว่างคนและสัตว์เมื่อทั้งสองเดินเข้าไปในหมู่บ้านชาวบ้านจะเรียกว่าเสือดาวเพราะกลายเป็นคู่หูสนิทไปแล้วเจ้าช้างดาวได้เติบโตจากช้างน้อยน่ารักมาบัดนี้มันได้กลายเป็นช้างหนุ่มใหญ่ที่มีความสวยสง่ามีความงามอีกทั้งปานสีขาวรูปดาว5 แฉกตรงหน้าผากของมันก็ดูโดดเด่นเป็นสง่ามากบรรดาพวกสัตว์น้อยใหญ่ที่แวะเวียนมาที่บ้านของเสือนั้นต่างก็รู้จักมักคุ้นกับดาวเป็นอย่างดีเพราะว่าช้างดาวมีอุปนิสัยที่ขี้เล่นและเป็นมิตรกับสัตว์ทุกตัวอยู่มาวันหนึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นเสือได้ขี่ช้างดาวเพื่อมาซื้อของในตลาดเขาได้ยินพ่อค้าแม่ค้าพูดคุยกับเรื่องราวที่พิสดารที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนพ่อค้าขายผลไม้ได้พูดขึ้นว่าเมื่อคืนเกิดแสงประหลาดส่องลงมาจากภูเขาฉันนอนอยู่ในบ้านมองออกไปทางหน้าต่างยังเห็นชัดเจนเลยจริงฉันยังไม่ทันเข้านอนออกมาเดินอยู่ที่หน้าบ้านก็เห็นแสงสว่างจ้าอยู่บนภูเขาเหมือนกันเหมือนกับพระอาทิตย์ไปตั้งไว้บนนั้นเลยละจากนั้นก็มีเสียงพูดคุยอื้ออึงจากชาวบ้านทั้งหลายซึ่งทุกคนก็พูดคุยไปในทางเดียวกันว่าเห็นแสงประหลาดส่องลงมาจากภูเขาเมื่อเสือได้ยินดังนั้นเขาก็เกิดความแปลกใจแต่ตัวเขานั้นไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเลยเป็นเพราะว่าชายหนุ่มนอนตั้งแต่หัวค่ำอีกทั้งยังปิดหน้าต่างเอาไว้
จึงไม่ได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ข้างนอกนั้นชายหนุ่มจึงได้ถามเจ้าช้างดาวว่าน้องดาวเมื่อคืนเธอเห็นแสงอะไรแปลกๆส่องลงมาจากภูเขาไหมเมื่อคืนผมไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะว่ากินกล้วยไปเยอะตอนเย็นอิ่มมากแล้วก็นอนแต่หัวค่ำเลยครับในช่วงเย็นวันนั้นเสือจึงตั้งใจว่าคืนนี้จะรอดูให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่บนภูเขาแห่งนั้นในเวลากลางคืนอันเงียบสงัดเมื่อเวลาผ่านเลยไปเที่ยงคืนแล้วเสือได้นั่งเฝ้ามองบนยอดเขาจากหน้าต่างห้องนอนแล้วสิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นบริเวณยอดเขาเกิดแสงสว่างจ้าสีขาวนวลสาดส่องออกมาเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่สว่างจ้าแสงนั้นสาดส่องไปรอบๆภูเขาและยังส่องลงมายังหมู่บ้านข้างล่างแม้แต่ในห้องนอนของเสือเองก็มีความสว่างขึ้นโดยฉับพลันชายหนุ่มรู้สึกสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแสงสว่างจากยอดเขาส่องประกายอยู่ประมาณ5 นาทีจากนั้นทุกอย่างก็เงียบสงบลงกลับคืนสู่ความปกติเสือจึงได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้แล้วก็เข้านอนในรุ่งเช้าเสือได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับช้างดาวได้ฟังซึ่งช้างดาวก็ได้แต่สายหัวมันบอกว่าเมื่อคืนกินอ้อยเยอะไปหน่อยนอนหลับสนิทจนถึงเช้าเมื่อเห็นดังนั้นเสือจึงได้เรียกนกทั้งสองตัวมาหาชายหนุ่มได้พูดคุยกับนกทั้งสองตัวว่าเมื่อคืนตนเองเห็นแสงประหลาดบนภูเขาอยากให้พวกมันทั้งสองช่วยไปสอบถามเพื่อนๆสัตว์ในป่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ้านกเขาคู่รักทั้งสองตัวก็พงกหัวแล้วนกตัวผู้ก็บอกว่าได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะบินไปบนยอดเขาแล้วถามเพื่อนนกแถวนั้นว่าเป็นยังไงกันบ้างว่าแล้วนกทั้งสองตัวก็บินหายลับไปบนยอดเขาทั้งเสือและช้างดาวก็ได้แต่มองไปที่ยอดเขารอว่าเมื่อไหร่นกทั้งสองตัวนั้นจะกลับจนกระทั่งในช่วงบ่ายนกทั้งสองตัวก็ได้บินกลับมาเสือจึงเอาข้าวสารไปโปรยให้เพื่อเป็นรางวัลที่ไปหาข้อมูลมาให้นกเขาตัวผู้ได้เล่าให้ฟังว่าผมได้ไปถามนกฮูกที่อยู่บนเขานกฮูกบอกว่ามันเป็นแสงของเพชรไฟเสือได้ยินดังนั้นก็เกิดความสงสัยเขาไม่เคยได้ยินชื่ออะไรแบบนี้มาก่อนอะไรคือเพชรไฟมันเพชรวิเศษอย่างนั้นเหรอนกฮูกบอกว่าเพชรไฟคือแร่หินพิเศษที่มีอำนาจลึกลับจะโผล่ออกมาในทุกๆ100 ปีถ้าเพชรไฟมีอยู่ที่ไหนภูเขาลูกนั้นก็จะอุดมสมบูรณ์ไม่แห้งแล้งหรืออดอยากช้างดาวเองได้ยินดังนั้นก็ตื่นขึ้นมาแล้วมันก็พูดขึ้นว่าถ้าเพชรไฟเป็นแบบนี้บนภูเขาเราก็น่าจะปลูกต้นทุเรียนได้แน่ๆเลยถ้ามีทุเรียนก็จะได้กินของโปรดทุกวันเสือได้ยินดังนั้นก็เข้าใจมีหน้าล่ะตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนชาวบ้านคนอื่นๆก็ไม่เคยเห็นเช่นกันจนกระทั่งเวลาผ่านมาประจวบ100 ปีเพชรไฟจึงได้โผล่ขึ้นมาแสดงอำนาจแบบนี้ให้ชาวบ้านได้เห็นหลังจากนั้นเป็นต้นมาในช่วงกลางคืนเพชรไฟก็จะสาดส่องแสงออกมาเป็นประจำข่าวคราวปรากฏการณ์อันแปลกประหลาดจากหมู่บ้านแห่งนี้ได้แพร่สะพัดออกไปเป็นวงกว้างมีผู้คนมากหน้าหลายตาจากหมู่บ้านอื่นๆมายืนรอดูแสงประหลาดยามค่ำคืนเพื่อคอยดูแสงประกายจากเพชรไฟอยู่มาวันหนึ่งเสือและดาวได้เดินทางเข้าไปในที่ตลาดเสือได้ไปเลือกซื้อทุเรียนลูกใหญ่เพื่อมาแบ่งกินให้กับดาวเขาปล่อยให้ดาวไปยืนรออยู่ที่ด้านหน้าตลาดในขณะที่ดาวใช้งวงคุ้ยเขี่ยกิ่งไม้เล่นอยู่แถวนั้นมันได้ยินกลุ่มชายชะกันแปลกหน้าหลายคนพูดคุยกันว่าลูกพี่คืนนี้เราจะไปเอาหินเพชรไฟมาใช่ไหมครับ
ชายคนหนึ่งพูดขึ้นซึ่งชายมีหนวดเครายาวเฟิร์มหน้าตาดุดันบ่งบอกว่ามีอำนาจดูแล้วเหมือนจะเป็นหัวหน้าในคณะนี้จึงได้พูดขึ้นว่าใช่แล้วคืนนี้เราจะไปเอาเพชรไฟกันทุกอย่างต้องเป็นความลับจะให้ชาวบ้านรู้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของล้ำค่าหายากทีเดียวมีอาถรรพ์บันดาลเงินทองใครได้มาครอบครองแล้วจะร่ำรวยมากบ้านไหนมีเพชรไฟบ้านนั้นจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเมื่อช้างดาวได้ยินดังนั้นก็หูผึ่งมันกระพือหูไปมาเพราะเข้าใจภาษาคนแต่กลุ่มชายแปลกหน้าพวกนั้นไม่ได้ละแคะละคายว่าตอนนี้ความลับของพวกมันได้ถูกเจ้าช้างดาวแอบฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เสือได้พาดาวกลับมาถึงที่บ้านในขณะที่เขากำลังแกะทุเรียนออกมาช้างดาวก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าน้าเสือครับผมเจอกลุ่มคนแปลกหน้าจะมาขโมยเอาเพชรไฟในคืนนี้เสือได้ยินดังนั้นก็ถึงกับชะงักเขาหยุดปลอกทุเรียนแล้วก็ถามว่าเธอว่ายังไงนะดาวใครจะมาเอาเพชรไฟกันแน่ไปได้ยินมาจากไหนดาวจึงเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เสือได้ฟังเมื่อเสือได้ยินดังนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจเขาคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้หากเพชรไฟถึงคนภายนอกเอาไปภูเขาแห่งนี้ก็คงจะต้องแห้งแล้งไม่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารต่อไปแน่เมื่อคิดได้ดังนั้นเสือจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกผู้ใหญ่บ้านซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านก็รับรู้และจะเตรียมการหาทางช่วยเหลือแต่ในอีกด้านหนึ่งก็ห่วงความปลอดภัยเหมือนกันเพราะดูแล้วคนพวกนี้น่าจะไม่ธรรมดาต้องมีอาวุธเช่นปืนผาหน้าไม้ติดมาด้วยหรือจะไปจับกุมซึ่งหน้าในตอนนี้ก็ไม่ได้เพราะพวกนี้ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรผิดเสือจึงได้เดินกลับมาที่บ้านเขาได้พูดกับดาวว่าคืนนี้พวกเราต้องขึ้นไปบนภูเขาเราจะต้องไปช่วยปกป้องเพชรไฟให้กับภูเขาและหมู่บ้านของเราช้างดาวได้ยินก็พงกหัวชูงวงขึ้นรับทราบผมจะสู้ปกป้องภูเขาของพวกเราอย่างเต็มที่จากนั้นเสือก็ได้ไปเรียกนกเขานกพิราบนกกระจาบอีกทั้งยังมีพวกหนูกบเขียดสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆในบริเวณรอบบ้านพวกสัตว์ทั้งหลายมายืนรายล้อมอย่างเป็นระเบียบชายหนุ่มได้บอกกับพวกสัตว์เหล่านี้ว่าขอให้พวกเธอจงรีบไปกระจายข่าวให้กับสัตว์ทุกตัวบนภูเขาได้รู้ว่าคืนนี้จะมีกลุ่มชายแปลกหน้ามาขโมยเพชรไฟไปพวกเราต้องช่วยกันปกป้องเมื่อสัตว์ทุกตัวได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าเข้าใจแล้วรีบแยกย้ายกันขึ้นไปบนภูเขาดูเหมือนว่าพวกสัตว์เหล่านี้จะมีการสื่อสารที่เร็วมากไม่นานนักสัตว์ทุกตัวก็รู้ว่าคืนนี้พวกเขาต้องเตรียมการรับมือให้ดีในช่วงค่ำคืนที่มาถึงทั้งเสือและดาวได้ขึ้นไปรออยู่บนยอดเขาซึ่งเป็นลานโล่งกว้างมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นกระจายไปทั่วเสือได้ซุ่มรออยู่ที่หลังพุ่มไม้แต่ดาวนั้นด้วยที่ว่ามันมีขนาดใหญ่มากครั้นจะมาซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ก็คงปิดบังไม่มิดเสือจึงสั่งให้มันหลบอยู่หลังก้อนหินใหญ่นั่งทำตัวกลมๆให้ดูเหมือนเป็นก้อนหิน1 ก้อนซึ่งดาวเองก็รู้เรื่องและทำตามอย่างดีหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีบรรดาสัตว์ต่างๆมาดักซุ่มในบริเวณนี้ตามที่นัดหมายกันไว้พอถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนเพชรไฟก็ได้แสดงแสงออกมาเป็นครั้งแรกที่เสือได้เห็นเพชรไฟระยะที่ใกล้ด้วยสายตาตนเองมันเป็นก้อนหินตกผลึกใสวาวขนาดเท่าบาทพระผุดขึ้นมาจากดินแล้วส่องแสงสว่างกระจายไปทั่วเจ้าช้างดาวเมื่อเห็นเพชรไฟมันก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันจนพูดออกมาว่าโอ้โหก้อนหินอะไรส่องแสงสวยจัง
ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเงียบเงียบน้องดาวอย่าทำเสียงกระตกกระตากเดี๋ยวพวกโจรมันรู้ว่าเราแอบซุ่มอยู่ที่นี่ช้างดาวจึงเงียบเสียงลงแล้วทำตัวนิ่งๆเป็นก้อนหินเหมือนเดิมซึ่งไม่นานนักก็มีกลุ่มชายชะกัน5 คนเดินทางขึ้นมาถึงบนยอดเขาคนพวกนี้เมื่อเห็นเพชรไฟที่กำลังส่องแสงอยู่ก็ถึงกับออกอาการดีใจตื่นเต้นเป็นอย่างมากชายหนึ่งในนั้นจึงได้พูดขึ้นว่าสุดยอดไปเลยลูกพี่ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยไม่เคยเห็นเพชรไฟใหญ่เท่าบาทพระส่องแสงได้แบบนี้มาก่อนชายหนวดเฟิร์มซึ่งเป็นลูกพี่เองก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นนี่แหละเพชรไฟในตำนานใครได้ไปครอบครองต้องได้เป็นมหาเศรษฐีพวกเรารีบไปเอามันมาเถอะว่าแล้วกลุ่มชายชะกันก็ตรงเข้าไปหาเพชรไฟที่กำลังเปล่งประกายอยู่ในมือพวกมันมีจอบเสียมเตรียมมาพร้อมเพราะคิดว่าต้องขุดเพชรไฟขึ้นมาจากดินให้ได้แต่เมื่อไปถึงกลุ่มชายแปลกหน้าก็ช่วยกันดึงเพชรไฟขึ้นมาจากดินแต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนักเพราะว่าเหมือนมีแรงดึงดูดให้เพชรเม็ดนี้อยู่ติดกับพื้นดินชายหนวดเฟิร์มจึงออกคำสั่งว่าถ้าดึงออกมาไม่ได้พวกเราก็ช่วยกันขุดออกมาทั้งดินนั่นแหละรีบลงมือเลยทั้ง5 คนจึงช่วยกันขุดดินรอบๆเสือที่เห็นดังนั้นเขาก็ได้ยกมือขึ้นเพื่อให้สัญญาณบอกสัตว์ทั้งหลายว่าถึงเวลาลงมือได้แล้วทันใดนั้นเองก็มีฝูงค้างคาวจำนวนมากบินเข้าไปโจมตีคนกลุ่มนี้ค้างคาวทั้งรุมข่วนกัดแล้วก็มีนกเขาแมวบินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้พวกมันใช้กรงเล็บอันแหลมคมรุมจิกถึงเข้าทำร้ายคนพวกนั้นพวกชายแปลกหน้าทั้งหลายวิ่งหนีออกไปห่างจากเพชรไฟพวกเขางงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าในป่าแห่งนี้จะมีเรื่องลึกลับเกิดขึ้นชายหนวดเฟิร์มผู้เป็นหัวหน้าจึงได้ออกคำสั่งว่าพวกเราเอาอาวุธขึ้นมาดูเหมือนว่างานนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วพวกมันไม่ยอมให้เราเอาเพชรไฟไปง่ายๆเมื่อพูดจบทุกคนก็เอาปืนขึ้นมามีทั้งปืนสั้นปืนยาวปืนลำกล้องเตรียมไว้พร้อมกวาดสายตามองไปทั่วป่าอันมืดมิดโดยรอบทันใดนั้นเองเสือก็ก้าวออกมาเขาพูดกับชายกลุ่มแปลกหน้าว่าขอให้พวกท่านจงกลับไปเสียเถอะเพชรไฟเป็นสมบัติของภูเขาลูกนี้ถ้าท่านกลับไปตอนนี้จะไม่มีความผิดอะไรแต่หากยังฝืนที่จะเอาเพชรไปให้ได้จะต้องได้รับผลกรรมแน่กลุ่มชายแปลกหน้าได้ยินดังนั้นก็หัวเราะลั่นชายหนวดเฟิร์มผู้เป็นลูกพี่จึงได้ท้าทายว่าเองมาคนเดียวหรือวะไอ้นมแก่ฝูงค้างคาวกับนกฮูกทำอะไรพวกข้าไม่ได้หรอกข้ามาถึงนี่แล้วยังไงต้องได้ใครมาขวางทางปืนของข้ามันต้องตายพวกเราลุยทันทีที่ลูกพี่สั่งการลูกน้องก็พร้อมลุยทันทีพวกเขาใช้ปืนนั้นยิงออกไปทุกทิศทุกทางทำให้ฝูงสัตว์ทั้งหลายที่หลบซ่อนอยู่ต้องรีบหาที่กำบังช้างดาวนั้นรีบวิ่งออกไปซ่อนตรงหลังก้อนหินหน้าผาเสือเองก็ต้องกระโจนหลบกระสุนหนีไปในพงหญ้าที่มีก้อนหินเมื่อเสียงปืนสงบลงชายทั้ง5 คนก็เดินเข้าไปที่เพชรไฟคนพวกนั้นหัวเราะลั่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นฮ่าฮ่าโถเอ้ยนึกว่าจะแน่สักแค่ไหนที่แท้ก็แพ้กระสุนปืนกลัวตายเหมือนกันนี่วะพวกลูกน้องต่างก็หัวเราะขบขันเช่นกันจากนั้นพวกเขาก็ลงมือขุดเพชรอีก1 ครั้งแต่ทันใดนั้นเองก็บังเกิดเสียงเสือโคร่งคำรามดังลั่นป่าเมื่อทั้ง5 คนหันไปดูก็ปรากฏว่ามีเสือโคร่งสีทองตัวใหญ่เท่าม้าในตาของมันสีเพลิงเรืองรองดูแล้วไม่น่าจะใช่เสือธรรมดาชายทั้ง5ไม่รอช้ายกปืนขึ้น
แล้วยิงไปที่เสือโคร่งทันทีเสียงปืนถูกยิงออกไปแต่เสืออ้าปากคำรามเสียงดังกังวานเหมือนมีอำนาจลึกลับลูกปืนหยุดนิ่งกลางอากาศแล้วตกลงพื้นชายพวกนั้นพยายามลั่นไกอีกครั้งแต่ปรากฏว่าไม่สามารถยิงปืนออกเพราะปืนด้านกระสุนที่มีทั้งหมดกลายเป็นกระสุนด้านเสือที่แอบมองดูเหตุการณ์อยู่เขาจึงตะโกนบอกสัตว์ทั้งหลายว่าถึงเวลาแล้วให้ออกมาจู่โจมได้เลยทันใดนั้นเองก็บังเกิดความโกลาหลขึ้นมีทั้งกวางกระรอกเม่นชะมดอีเห็นและสัตว์อื่นๆอีกมากมายที่ซ่อนตัวอยู่มารุมทำร้ายคนเหล่านั้นมีหนำซ้ำช้างดาวเองก็ได้วิ่งร่วมผสมโรงด้วยตัวขนาดมหึมาของมันและฝ่าเท้าอันทรงพลังที่ไล่กระทืบช้างดาวจับชายหัวหน้าโหนดเฟิร์มได้มันเอางวงรัดชายคนนั้นแล้วโยนฟาดกับต้นไม้ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสะบักสะบอมบางคนก็โดนหมีตะปบบางคนก็วิ่งไปหกล้มโดนเม่นทิ่มเอาหรือโดนฝูงลิงรุมทำร้ายที่เคราะห์ร้ายกว่านั้นก็มีฝูงต่อแตนบินมาจากไหนก็ไม่รู้รุมต่อยคนพวกนี้จนเจ็บและร้องโอดโอยดังลั่นภูเขาเมื่อหนีลงไปข้างล่างก็พบกับกลุ่มผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านที่รออยู่พวกเขาช่วยกันจับโจรทั้ง5 คนนี้ส่งตำรวจเมื่อทุกอย่างสงบลงเสือและดาวได้เดินไปหาเสือโคร่งตัวนั้นเขาทำความคำนับให้ซึ่งเสือตัวนั้นก็ก้มหัวแสดงความเคารพเช่นกันทั้งเสือและดาวก็ได้พูดพร้อมกันว่าพวกเราขอคารวะท่านข้าคือเสือเจ้าป่าผู้พิทักษ์เพชรไฟในภูเขาแห่งนี้ขอบใจเจ้ามากที่ได้มาช่วยเหลือปกป้องสมบัติอันล้ำค่าของพวกเราเอาไว้คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เพชรไฟได้โผล่ออกมาแล้วจะหายไปอีก100 ปีถ้าเจ้าต้องการอะไรก็ไปอธิษฐานกับเพชรไฟนี้ได้เลยเสือพูดจบก็ได้กระโดดหายไปในป่าทึบทั้งเสือและดาวจึงได้เดินเข้าไปใกล้ที่เพชรไฟอยู่ช้างดาวได้นั่งลงและตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เขาได้เจอแม่และฝูงช้างด้วยเถิดส่วนเสือนั้นได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ทั้งคนและสัตว์ที่อยู่อาศัยบนภูเขาแห่งนี้มีความสุขรักและเมตตาต่อกันในเช้าวันหนึ่งขณะที่ช้างดาวได้ช่วยเสือขนฟืนมาทำอาหารอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงช้างร้องดังลั่นขึ้นหลายตัวทั้งเสือและดาวจึงได้วิ่งออกไปดูที่ชายป่าก็พบว่ามีโขลงช้างขนาดใหญ่ยืนรออยู่ตรงนั้นและมีช้างตัวเมียขนาดใหญ่ตัวหนึ่งเดินออกมาเรียกร้องหาลูกช้างที่หายไปเมื่อช้างดาวเห็นดังนั้นก็จำได้ทันทีว่านี่คือแม่ของตนที่พลัดพรากมานานช้างดาวร้องไห้แล้ววิ่งไปหาแม่แม่ใช่ไหมครับผมคิดถึงแม่จังในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีผมมาอยู่กับน้าเสือใจดีช่วยดูแลผมทุกอย่างเลยช้างที่เป็นแม่ใช้งวงลูบและกอดช้างดาวแม่ขอโทษที่ทิ้งลูกไว้นานแม่ตามหาไปทั่วป่าที่ไหนก็ไม่เจอจนมีเจ้าป่าเสือโคร่งไปบอกแม่ว่าเจ้าอาศัยอยู่ที่นี่แม่จึงได้มาตามหานี่ละเสือยืนมองดูความรักของแม่ลูกด้วยความตื้นตันใจในที่สุดช้างดาวก็ได้พบแม่ของเขาจึงได้บอกให้ช้างดาวกลับไปอาศัยอยู่กับฝูงช้างตามธรรมชาติน่าจะเหมาะสมกว่าแต่ช้างดาวได้หันมาพูดว่าผมขออยู่กับน้าเสือต่อนะครับแม่เพราะผมได้อยู่กับมนุษย์ใจดีน้าเสือมีทุเรียนให้ผมกินด้วยถ้าแม่คิดถึงผมเมื่อไรก็มาหาผมได้ทุกเวลาเมื่อฝูงช้างได้ยินดังนั้นก็เข้าใจยินยอมให้ช้างดาวได้อาศัยอยู่กับเสือต่อไปนับแต่นั้นมาที่บ้านของเสือก็จะมีฝูงช้างเข้ามาแวะเวียนอยู่เป็นประจำเสือได้เริ่มปลูกต้นทุเรียน
ซึ่งก็ได้ผล และมีรายได้งดงาม โดยมีช้างดาวทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยอยู่เคียงข้าง นับตั้งแต่นั้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ทุกชีวิตก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข